สวัสดีเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม My 2029วันนี้จะปามาบัจเจผมจะให้พอกล้องแหมมุมมุมที่อาจจะเคยหันในโฆษณารถยนต์หรือว่าการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับสภาพช่วงล่างของรถยนต์มีประโยชน์สำหรับช่างยนต์นะครับเอาไว้ถ่ายเพื่อเช็คสภาพช่วงล่างหรือห้องเครื่องในขณะขับเคลื่อนไปพอกันเลย